สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวน้องหมาสุดแสบนะคะนี่ค่ะชื่อว่าน้องบิวตี้ค่ะเดี๋ยวขอเวลากลับกล้องแป๊บนึงนะคะนี่ทักทายเพื่อนๆหน่อยสิคะลูกครับผมชื่อบิวตี้ครับเฮ้ยผมเป็นผู้หญิงเฮ้ยหนูเป็นผู้หญิงค่ะค่ะหมาชื่อบิวตี้มันฉุกเหงาวันนี้ก็รีวิวมั่วๆชอบรีวิวหมาเนี่ยเดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนนะคะคอแห้งมากเลยนี่ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะก็คือว่าน้องหมาสุดแสบเนี่ยทำบ้านพังหมดเลยค่ะอันนี้อยู่บ้านป้าบีนะคะที่เป็นป้าสะใภ้ของแก้มเองอะค่ะนี่ค่ะบ้านพังเกลี้ยงเลยอะอีหมาตัวนี้นี่มันสนิทเดี๋ยวหอมไปดูเจออันนี้ตัวเมียนะคะนี่ค่ะถ่ายตรงนี้นี่นะคะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเลิฟๆนะบ๊ายบาย